มุมบ้านลานสวน EP นี้จะชวนคุณไปเรียนรู้และทำความรู้จักกับปุ๋ยหรือธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลากหลายและเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกที่คนรักต้นไม้ควรทำความเข้าใจกันให้กระจ่างว่านอกจากจะช่วยให้เข้าใจพืชแต่ละชนิดดีขึ้นแล้วยังช่วยให้ประสบความสำเร็จในการปลูกต้นไม้กันอีกด้วยปุ๋ยหรือธาตุอาหารสำหรับพืชเปรียบได้กับธาตุอาหารของมนุษย์ซึ่งล้วนแล้วแต่มีความจำเป็นสำหรับร่างกายการได้รับธาตุอาหารในปริมาณที่ไม่สมดุลหรือไม่เพียงพอทั้งในมนุษย์และพืชก็จะส่งผลเสียโดยตรงต่อการเจริญเติบโตหรือแม้กระทั่งการได้รับธาตุอาหารผิดประเภทหรือมากเกินความจำเป็นก็จะเป็นการทำร้ายต้นไม้ของเราได้โดยไม่ตั้งใจด้วยเช่นกันแหล่งที่มาของธาตุอาหารพืชธาตุอาหารพืชมาจาก2แหล่งหลักๆคือจากธรรมชาติและจากการสกัดหรือสังเคราะห์สารอนินทรีย์หรือที่นิยมเรียกว่าปุ๋ยเคมีนั่นเองธาตุอาหารพืชที่มาจากธรรมชาติจะมีข้อดีคือไม่ส่งผลเสียใดๆต่อสภาพแวดล้อมหาได้ง่ายแทบไม่ต้องซื้อทั้งยังมีคุณสมบัติช่วยในการปรับปรุงโครงสร้างดินให้ร่วนแต่ปุ๋ยธรรมชาติมักมีปริมาณของธาตุอาหารที่น้อยและไม่สม่ำเสมอทำให้ต้องใช้ในปริมาณที่มากหรือบ่อยขึ้นข้อด้อยอีกประการคือต้องใช้เวลาในการหมักค่อนข้างนานและมักจะมีกลิ่นที่เหม็นแรงที่สำคัญอาจมีศัตรูพืชหรือเชื้อราบางชนิดติดมาด้วยธาตุอาหารที่ได้จากการสกัดหรือสังเคราะห์ธาตุหรือที่เรียกว่าปุ๋ยอนินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีข้อดีคือจะมีปริมาณของธาตุอาหารที่มากและสม่ำเสมอกว่าปุ๋ยอินทรีย์หากเทียบจากปริมาณธาตุอาหารที่เท่ากันแล้วจะต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในปริมาณที่มากกว่าปุ๋ยอนินทรีย์หลายเท่าตัวแต่แน่นอนว่าปุ๋ยอนินทรีย์ก็ต้องจ่ายในราคาที่แพงกว่าเช่นกันและหากนำไปใช้ไม่ถูกประเภทหรือผิดวิธีก็จะให้ผลไม่เต็มประสิทธิภาพไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายด้วยเช่นกันปุ๋ยเคมีอันตรายจริงหรือเป็นคำถามคาใจที่ใครหลายๆคนตั้งข้อสงสัยเนื่องจากเข้าใจว่าปุ๋ยอนินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีนั้นอันตรายต่อคนและสภาพแวดล้อมแต่ในความเป็นจริงแล้วปุ๋ยเคมีไม่ได้ทำมาจากสารพิษร้ายแรงเหมือนยาฆ่าแมลงหรือสารกำจัดศัตรูพืชแต่เป็นสารที่สกัดจากธรรมชาติเช่นแร่และหินต่างๆซึ่งนำไปผ่านกระบวนการทางอุตสาหกรรมจนได้เป็นธาตุที่มีประโยชน์สำหรับการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองปุ๋ยอนินทรีย์จะมีโครงสร้างที่แน่นอนเช่นปุ๋ยสูตร 16-8-8 หมายถึงในปุ๋ย1เม็ดจะมีปริมาณไนโตรเจนหรือ N เท่ากับ 16% ฟอสฟอรัสหรือ P เท่ากับ 8% และโพแทสเซียมหรือ K ในปริมาณ 8% ปุ๋ยลักษณะนี้จะเรียกรวมๆว่าปุ๋ยสูตรผสมเนื่องจากมีการผสมระหว่างธาตุ2ธาตุขึ้นไปส่วนปุ๋ยเดียวคือปุ๋ยที่ประกอบด้วยธาตุอาหารเพียงอย่างเดียวเช่นปุ๋ยสูตร 46-00 ซึ่งประกอบด้วยธาตุไนโตรเจนเพียงอย่างเดียวในสัดส่วน 46% นั่นเองหลายคนอาจมีคำถามตามมาอีกว่าแล้วส่วนที่เหลืออีก 54% คืออะไรคำตอบคือ 54% ที่เหลือก็จะเป็นสารอนินทรีย์จำพวกดินขาวที่นำมาผสมเพื่อช่วยให้ปุ๋ยจับตัวกันเป็นเม็ดนั่นเองปุ๋ยเคมีส่วนมากจะมีเพียงธาตุอาหารหลักส่วนธาตุอาหารรองหรือธาตุอาหารเสริมก็จะมีเฉพาะในบางสูตรเท่านั้นปุ๋ยประเภทนี้เราสามารถเลือกใช้ได้หลายสูตรตามช่วงการเจริญเติบโตหรือช่วงการให้ผลผลิตของพืชรวมถึงเลือกใช้ให้เหมาะสมกับชนิดของพืชได้
เช่นหากเป็นผักสวนครัวก็ให้ใช้สูตรที่มีค่าตัวเลขหน้าหรือไนโตรเจนสูงกว่าอีก2ค่าหากเป็นไม้ดอกก็ควรเลือกใช้สูตรที่มีฟอสฟอรัสหรือค่าตัวเลขกลางที่สูงกว่าอีก2ค่าหรือหากเป็นผลไม้ก็ควรเลือกที่มีโพแทสเซียมหรือค่าตัวเลขท้ายสูงส่วนไม้รุ่นที่กำลังเจริญเติบโตก็ควรใช้สูตรเสมอที่มีปริมาณธาตุเท่าๆกันเพื่อบำรุงทุกๆส่วนของต้นสำหรับความกังวลใจเกี่ยวกับผลข้างเคียงของปุ๋ยอานินทรีย์ที่ทำให้ดินเสื่อมดินแข็งหรือดินเป็นกรดนั้นพบว่าส่วนใหญ่เกิดจากการขาดความเข้าใจในการนำไปใช้และขาดการดูแลปรับปรุงสภาพดินหลังปลูกมากกว่าจะมีสาเหตุที่เกิดจากปุ๋ยเคมีโดยตรงแต่การใช้ปุ๋ยเคมีที่มากเกินความจำเป็นนอกจากจะทำให้สิ้นเปลืองแล้วยังอาจทำให้ตกค้างในดินและส่งผลเสียต่อการเจริญเติบโตของพืชได้เช่นกันทางออกที่ดีสำหรับปัญหานี้ก็คือการสลับใช้หรือนำปุ๋ยทั้งสองมาใช้ร่วมกันเพื่อช่วยลดปัญหาและความกังวลใจเนื่องจากปุ๋ยเคมีและปุ๋ยอินทรีย์ก็จะมีข้อดีข้อด้อยที่แตกต่างกันออกไปการสลับใช้หรือนำปุ๋ยทั้งสองมาใช้ร่วมกันก็จะเป็นการเสริมจุดเด่นและปิดจุดด้อยทั้งยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายและช่วยให้พืชได้รับธาตุอาหารที่ครบถ้วนเพียงพอต่อการเจริญเติบโตอีกด้วยธาตุอาหารจำเป็นสำหรับพืชธาตุอาหารที่พืชจำเป็นต้องใช้เพื่อการเจริญเติบโตมีอยู่ด้วยกัน16ธาตุโดยมี3ธาตุที่พืชจะได้รับจากอากาศและน้ำคือคาร์บอนไดออกไซด์ไฮโดรเจนและออกซิเจนส่วนอีก13ธาตุนั้นจะต้องดูดซึมผ่านระบบรากขึ้นมาแบ่งออกเป็น2กลุ่มคือกลุ่มมหาธาตุคือธาตุอาหารที่พืชจำเป็นต้องใช้ในปริมาณที่สูงหากเทียบกับอาหารของคนเราก็เท่ากับอาหารหลัก5หมู่นั่นเองโดยแบ่งย่อยออกเป็น2กลุ่มคือธาตุอาหารหลักคือธาตุที่พืชต้องการใช้ในปริมาณที่มากประกอบด้วยไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมธาตุอาหารรองเป็นธาตุอาหารที่พืชใช้ในปริมาณที่ไม่มากจึงไม่ค่อยพบปัญหาขาดแคลนประกอบด้วยแคลเซียมแมกนีเซียมและกัมมันถันกลุ่มจุลธาตุหรือธาตุอาหารเสริมจุลธาตุคือธาตุอาหารที่พืชต้องการใช้ในปริมาณที่น้อยเทียบได้กับวิตามินต่างๆที่คนเรารับประทานเข้าไปเพื่อเสริมประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายโดยประกอบด้วย7ธาตุได้แก่เหล็กแมงกานีสโบรอนโมลิบดินัมทองแดงสังกะสีและคอลีนทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นมหาธาตุหรือจุลธาตุต่างก็มีความสำคัญและจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชจะแตกต่างกันก็เพียงแค่ปริมาณที่พืชต้องการเท่านั้นเองหากขาดธาตุใดธาตุหนึ่งไปพืชก็จะแสดงอาการให้เห็นเช่นหยุดการเจริญเติบโตต้นแกระแกนใบเหลืองและร่วงไม่ให้ผลผลิตหรือให้ผลผลิตที่ต่ำกระทั่งเฉาตายไปในที่สุดคุณประโยชน์ของธาตุอาหารไนโตรเจนเป็นธาตุอาหารที่สำคัญมากต่อการเจริญเติบโตของพืชอาจเรียกได้ว่าสำคัญที่สุดในหมู่ธาตุอาหารหลักเลยก็ว่าได้เพราะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างโปรตีนที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างเนื้อเยื่อของพืชทั้งยังให้พลังงานและช่วยให้พืชเจริญเติบโตให้ผลผลิตที่ดีเพิ่มการสังเคราะห์แสงและช่วยให้พืชมีสีเขียวพืชที่ขาดไนโตรเจนต้นจะแคะแกรนโทรมใบเหลืองและตายในที่สุดธาตุไนโตรเจนเหมาะสำหรับใช้บำรุงผักสวนครัวหรือพืชที่ใช้ประโยชน์จากใบเป็นหลักฟอสฟอรัสจะมีหน้าที่ในการช่วยการเจริญเติบโตและแผ่ขยายของระบบรากควบคุมการออกดอกออกผลการสร้างเมล็ดหากพืชขาดธาตุนี้ไประบบรากจะไม่แข็งแรงลำต้นจะแกรนไม่ผลิดอกออกผล
หรือให้ดอกและผลที่เล็กไม่สมบูรณ์โพแทสเซียมเป็นธาตุที่ช่วยในการสังเคราะห์น้ำตาลแป้งและโปรตีนช่วยกระตุ้นการเคลื่อนย้ายน้ำตาลจากใบไปสู่ผลช่วยให้ผลโตได้คุณภาพและรสชาติที่ดีแคลเซียมช่วยในการแบ่งเซลล์การผสมเกสรการงอกของเมล็ดแมกนีเซียมเป็นองค์ประกอบสำคัญของคลอโรฟิลล์ช่วยสังเคราะห์กรดอะมิโนวิตามินไขมันและน้ำตาลช่วยปรับสมดุลสภาพความเป็นกรดด่างของเซลล์ให้พอเหมาะช่วยในการงอกของเมล็ดกัมมันถันเป็นองค์ประกอบสำคัญของกรดอะมิโนโปรตีนและวิตามินหากขาดธาตุนี้ไปใบบนและล่างจะมีสีซีดต้นอ่อนแอง่ายต่อการถูกลุกลามของโรคพืชและแมลงโบรอนช่วยในการออกดอกและการผสมเกสรมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้พืชติดผลและเคลื่อนย้ายน้ำตาลมาสู่ผลทองแดงช่วยในการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์และกระบวนการใช้โปรตีนและแป้งกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์บางชนิดคอลีนมีบทบาทเกี่ยวกับฮอร์โมนในพืชหากพืชขาดธาตุนี้ไปก็จะเหี่ยวง่ายใบซีดและแห้งตายเหล็กช่วยในการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์มีบทบาทสำคัญในการสังเคราะห์แสงและการหายใจของพืชแมงกานีสช่วยในการสังเคราะห์แสงและการทำงานของเอนไซม์บางชนิดโมลิบดีนัมช่วยในกระบวนการนำไนโตรเจนมาใช้รวมถึงการสังเคราะห์โปรตีนของพืชสังกะสีช่วยในการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์และแป้งสรุปกันให้เข้าใจง่ายๆไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยอะนินทรีย์ก็จะมีธาตุอาหารที่พืชสามารถดูดซึมเอาไปใช้เลี้ยงต้นได้เหมือนกันจะต่างกันก็เพียงแค่ขั้นตอนในการได้มาซึ่งธาตุอาหารปุ๋ยทั้งสองรูปแบบต่างก็มีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันคงต้องพิจารณากันเอาเองนะครับว่าปุ๋ยรูปแบบไหนที่จะเหมาะกับต้นไม้ในสวนของเราที่สุดขอบคุณที่รับชมโปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ